สดีครับวันนี้ผมกำลังจะเดินทางไปเที่ยวปารีสนะครับและตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงก่อนรถจะออกและตอนนี้ผมกำลังจัดกระเป๋าอยู่สวัสดีอีกครั้งนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองสตราสบวร์กประเทศฝรั่งเศสเมื่อกี้ผมนั่งรถบัสจากเมืองคาร์ลสรูเวอร์ในเยอรมันที่ผมอาศัยอยู่มาแล้วเดี๋ยวผมจะไปขึ้นรถไฟจากสถานีรถไฟเมืองสตราสบวร์กเพื่อเดินทางไปยังเมืองปารีสต่อนะครับสำหรับการเดินทางในครั้งนี้เราจะนั่งรถไฟจากบริษัทที่ชื่อว่า Vigo ซึ่งเป็นบริษัทรถไฟโลคอสของประเทศฝรั่งเศสนะครับตอนนี้เรายังมีเวลาอีกประมาณ2 ชั่วโมงกว่ารถไฟไปเมืองปารีสจะออกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเดินเที่ยวเมืองสตราสบวร์กนิดนึงด้านหลังของผมตอนนี้นะครับก็คือมหาวิหารของเมืองสตราสบวร์กที่มีชื่อเสียงมากๆและก็มีขนาดใหญ่มากๆด้วยตัวมหาวิหารนี้ก็จะมีชื่อเสียงในเรื่องของสถาปัตยกรรมแบบโกธิกนะครับแล้วก็ในเรื่องของหอคอยซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามันมีหอคอยแค่หอเดียวซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้มหาวิหารแห่งนี้มีชื่อเสียงเป็นพิเศษนะครับและนอกจากตัวมหาวิหารนี้แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากของเมืองสตราสบวร์กก็คือตลาดคริสต์มาสนะครับถนนที่เราเห็นในวิดีโออยู่ตอนนี้ถ้าเรามาในช่วงเทศกาลคริสต์มาสมันจะถูกประดับประดาไปด้วยแสงไฟและเครื่องตกแต่งต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับและไฮไลท์ถัดไปของเมืองสตราสบวร์กนะครับก็คือบริเวณนี้นั่นเองนะครับที่มีชื่อว่า Little France หรือว่า Le Petit France หรือแปลเป็นไทยก็คือฝรั่งเศสจิ๋วนะครับซึ่งในบริเวณนี้ก็จะเต็มไปด้วยบ้านเรือนที่มีหน้าตาแบบที่เห็นตอนนี้นะครับก็คือจะเป็นบ้านกึ่งปูนกึ่งไม้ซึ่งเป็นลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองในย่านนี้ของประเทศฝรั่งเศสนะครับเดี๋ยวเราจะเดินผ่านย่านเลอเปติฟองนี้ไปนะครับแล้วก็จะเดินต่อไปยังสถานีรถไฟเพื่อไปรอขึ้นรถไฟไปยังปารีสกันและอาคารรูปทรงประหลาดที่อยู่ตรงหน้าของผมนะครับไม่ใช่ UFO นะครับแต่มันคือสถานีรถไฟหลักของเมืองสตราสบวร์กตั้งแต่ลงรถบัสแล้วก็เดินเที่ยวเมืองมาจนถึงตอนนี้นี่ใช้เวลาแค่ไม่ถึง2 ชั่วโมงเองนะครับเช่นได้ว่าไฮไลท์ของเมืองสตราสบวร์กไฮไลท์ของเมืองสตราสบวร์กเนี่ยเราสามารถเดินเก็บได้ครบได้ภายในเวลาแค่ไม่ถึง2 ชั่วโมงเองนะครับจริงๆในเมืองมันมีอะไรให้ดูเยอะกว่านี้แต่ว่านั่นแหละเมื่อกี้นะครับพิมพ์แชทไปถามเพื่อนเลยว่ามีอะไรอร่อยร้านนี้ปกติอยู่ไทยไม่เคยกินเลยนะมากินที่นี่ของต้นตำรับเลยตอนนี้ผมอยู่ที่ประตูชัยหรือที่ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าอาร์คเดทริโอสำหรับวันนี้เรามีเวลาเหลือประมาณ4 ชั่วโมงสำหรับปารีสเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าภายใน4 ชั่วโมงนี้เนี่ยเราสามารถเดินเท้าเที่ยวปารีสได้เยอะแค่ไหนไปดูกันดีกว่าครับ ร้านที่ติดกันกับประตูชัยก็จะเป็นถนนช้อปปิ้งชื่อดังนะครับชื่อว่าชองเซลิเซ่ถนนชองเซลิเซ่นะครับก็เป็นถนนสายช้อปปิ้งของเมืองปารีสที่หลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างแล้วนะครับทั้งสองข้างทางของถนนชองเซลิเซ่สายนี้ก็จะถูกขนานข้างไปด้วยตึกรามบ้านช่องสวยๆงามๆแล้วก็ร้านค้าร้านขายต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าแบรนด์เนมนะครับ
อย่างร้านด้านหลังนี้ก็คือวังพระเจ้าหลุยส์วิตตองนั่นเองนะครับหลังจากที่เดินกันมาได้45นาทีแล้วนะครับตอนนี้ถอดเสื้อโค้ทแล้วนะครับเพราะว่าร้อนตอนนี้เราเดินมาถึง4แยกที่ไม่รู้จักชื่อนะครับแต่ว่าตรง4แยกนี้เราจะเดินเลี้ยวขวาไปเพื่อที่จะได้ไปดูสะพานที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองปารีสเลยนะครับสะพานนั้นก็คือสะพานอเล็กซานเดอร์ที่3นะครับสะพานอเล็กซานเดอร์ที่3แห่งนี้นะครับเป็นสะพานที่เป็นต้นแบบของสะพานนครวาลรังสรรค์ของบ้านเรานะครับและนอกจากนี้จากตรงสะพานเราก็ยังสามารถมองเห็นหอไอเฟลได้ด้วยนะครับเป็นจุดที่ดีงามณจุดนี้เวลาผ่านไป1ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินย้อนกลับไปยังชองเซลิเซ่อีกครั้งแล้วก็จะเดินไปยังพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ต่อกันผ่านไปอีกประมาณ20นาทีแล้วนะครับและตอนนี้ผมก็อยู่ที่จัตุรัสขนาดใหญ่ใจกลางเมืองปารีสนะครับซึ่งจัตุรัสนี้ก็คือจัตุรัสคองคอร์ดนั่นเองนะครับตรงกลางของจัตุรัสนี้จะมีเสาขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าบาซิลิสซึ่งนำเข้ามาจากตอนนี้เราอยู่ที่สวนตุยเลอรี่นะครับซึ่งจะอยู่ถัดจากจัตุรัสคองคอร์ดขึ้นมานะครับเมื่อกี้ตอนที่เดินเข้ามาในตัวสวนเนี่ยผมเห็นกลุ่มคนผู้หญิงชาวยิปซีนะครับเดินถือเอกสารอะไรสักอย่างเขาจะเดินเข้ามาหานักท่องเที่ยวแล้วก็จะบอกว่า excuse me speak English อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งพวกนี้ก็คือพวกมิจฉาชีพนะครับถ้าเราเจอแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือห้ามโต้ตอบนะครับห้ามหันไปคุยห้ามปฏิเสธอะไรทั้งนั้นนะครับให้เมินไม่สนใจแล้วชีวิตคุณจะปลอดภัยครับและหลังจากที่เวลาผ่านไปได้ประมาณ1ชั่วโมง50นาทีนะครับหลังจากออกเดินนะครับตอนนี้เราก็มาถึงตัวบริเวณพิพิธภัณฑ์ลูฟร์แล้วนะครับและต่อจากพิพิธภัณฑ์ลูฟร์มานะครับจะมีสะพานชื่อว่าสะพานโปงเดซาร์ซึ่งเป็นสะพานที่ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์ฮอลลีวูดหลายเรื่องมากซึ่งสะพานนี้เนี่ยเมื่อก่อนตรงราวสะพานจะเป็นรั้วเหล็กซึ่งจะมีคนเอากุญแจมาแขวนไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อเป็นพยานแห่งรักนะครับถึงจุดหนึ่งสะพานมันรับน้ำหนักไม่ไหวเลยนะครับเขาก็เลยพังเอารั้วนั้นออกไปหมดตอนนี้ก็จะกลายเป็นแค่กระจกแบบที่เห็นตอนนี้นะครับตอนนี้ผมก็เดินมาถึงตรงย่านที่เป็นเกาะอยู่ตรงกลางแม่น้ำแซนแล้วนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วผมคิดว่าย่านที่เป็นย่านรอบๆเกาะนี้เนี่ยนะครับเป็นย่านที่ค่อนข้างมีความลงตัวกันระหว่างความเป็น tourist attraction มีความเมืองมีความแม่น้ำมีความสถาปัตยกรรมต่างๆเป็นย่านที่วิวสวยมากๆบรรยากาศดีมากๆมีความสวยที่สุดแล้วในความเห็นของผมนะครับถ้ามีเวลาน้อยไม่รู้จะไปไหนดีแนะนำว่าให้มาเดินเที่ยวย่านนี้นะครับ
แล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดหมายสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งก็คือมหาวิหารโนเทอร์ดามที่เพิ่งโดนไฟไหม้ไปเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาแน่นะครับตอนนี้เขาจะมีการกั้นคนออกมาจากบริเวณรอบๆนะครับทำให้ตอนนี้เราสามารถทำได้แค่ถ่ายวิดีโอจากบริเวณรอบๆไกลๆนะครับแล้วเวลา4ชั่วโมงของเราในปารีสนี้ก็หมดลงไปแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าถึงมีเวลาเพียงแค่4ชั่วโมงเราก็สามารถเดินเท้าเที่ยวปารีสเก็บสถานที่สำคัญไปได้ตั้งหลายแห่งเลยนะครับสำหรับวล็อกของผมในครั้งนี้ก็ขอจบลงที่ตรงนี้นะครับแล้วไว้มาเจอกันใหม่ในทริปครั้งหน้านะครับจะไปเที่ยวที่ไหนและจะมีอารมณ์ถ่ายไหมต้องติดตามดูนะครับเจอกัน